ยินดีต้อนรับสู่ Bitcoin เชียงใหม่ Podcast พื้นที่ที่ Bitcoiner และผู้ที่อยากจะเรียนรู้มาพบกันและแบ่งปันมุมมองเรื่องราวและไอเดียเกี่ยวกับ Bitcoin เสรีภาพและอนาคตทางการเงินไม่ว่าคุณจะเป็น Bitcoiner ตัวยงหรือเพิ่งเริ่มต้นคุณก็สามารถที่จะมาสำรวจโลก Bitcoin ในเชียงใหม่และที่อื่นๆไปด้วยกันเชื่อมต่อเรียนรู้และสร้างชุมชน Bitcoin ที่แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกันทีละบทสนทนาก็ชื่อวินครับจักรพัฒน์เป็น System Engineer ของบริษัทบางมดคลาวด์ครับแล้วก็มาจากจังหวัดเชียงรายเนาะเป็น เอาอู้เมืองก่อนอู้เมืองดีกว่าสวัสดีครับชื่อวินครับแล้วก็เป็น Developer คนหนึ่งทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ Notter และ Bitcoin อยู่ครับชื่อว่าสยามเดฟผมลาออกมาจุดอย่างที่ทำให้เราต้องลาออกจากโรงเรียนค่ะความลึกความห่างของเฮาตัวครับแล้วก็บอกหัวปลายทางมันจะไปทางใดต่อช่วงที่เข้าไปเป็นทหารใหม่ๆจับได้ใบแดงมีแฟนตัวอยากจะสร้างครอบครัวตั้งครอบครัวมันต้องใจตังก่อนหน้านั้นก็ทำงานมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งครับช่วงที่ฝึกเซตในตัวบิตคอยน์มันเป็นบูรันพอดีเฮาก็กระโดดเข้าไปเลยแล้วก็เอาไปเข้าฟิวเจอร์ประมาณปลายเดือนกันยาครับพอตแตกตอนนั้นเราสูญเสียไปเยอะก่อนทั้งหมดเลยเอามาทบทวนว่าพิษอะไรตรงไหนแล้วก็ไปเจอคลิปของลุงฉลกครับหลังจากนั้นก็ออกมาทำสิ่งที่แบบนอกเหนือจากการเทรดอยากจะรู้ว่าอยู่ดีๆเรามาสร้างคอมมูนิตี้อะค่ะในชุมชน Bitcoin เนี้ยได้ยังไงโปรโมทตัวโซเชียลมีเดียชื่อว่า Notter ครับตัวระบบเนี่ยมันจะมีติ๊กถูกหลังจื่อนะครับมันบ่มีติ๊กถูกหลังจื่อของคนไทยเราก็เลยไปซื้อเจ้าโดเมนมาอันหนึ่ง siamster.com คนในข้อมูลเนี่ยมีนามสกุลเดียวกันมีจื่อเดียวกันนะครับมันก็ทำให้แบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้นก็เทปนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เรามีงานนะคะของ Bitcoin Learning Center นะคะในช่วงวันที่22-23 มีนานะคะแล้วก็เป็นการรวมตัวของเหล่าบรรดา Bitcoiner นะคะไม่ว่าจะอยู่ในภาคเหนือภาคอีสานหรือที่ต่างๆในประเทศไทยนะคะแล้วเราก็ได้เจอคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้ออกจากถ้ำอ่ะแล้ววันนี้เราก็ได้เจอเขาแล้วก็เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะวันนี้ขอต้อนรับน้องวินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะวินขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบว่าได้มาเจอกันนะคะแล้วก็ให้เราได้สัมภาษณ์ด้วยนะคะก็อยากให้วินแนะนำตัวเองนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนก็ชื่อวินครับจักรพัฒน์เป็น System Engineer ของบริษัทบางมดคลาวด์ครับแล้วก็มาจากจังหวัดเชียงรายเนาะเป็นอู้เมืองบอกน้องวินอู้เมืองกันบอกเอาอู้เมืองก่อนฮะน้องอู้เมืองบอกน้องถ้าอย่าแหลวเล่นนะอู้เมืองนะเราครับอู้เมืองดีกว่าเอาเจ็ดเลยนะง่ายดีกะเอาอันเลยเนาะครับผมเอาเลยนะอู้ไปเลยละกันอู้ไปเลยค่ะบาตัดละอู้เมืองเนี่ยค่ะเอาไว้นะก็ชื่อสวัสดีครับว่าชื่อวินครับเป็นละออนเจียงไฮ้ครับก็ถือว่าเป็น developer คนหนึ่งที่ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ Notter และ Bitcoin อยู่ครับชื่อว่าสยามเดฟก็เป็นพื้นที่ที่คนที่สนใจด้าน Bitcoin และ Notter เนี่ยมารวมตัวกันมาอู้กันเลยคนที่อยากจะเริ่มพัฒนาหรือ contribute เข้าสู่โปรเจกต์ Open Source ครั้งแรกเนี่ยบ่ฮู้จะเริ่มจะใดเนี่ยก็เข้ามาอู้กันปรึกษากันแล้วก็รวมหัวรวมสมองกันจะอย่างครับม่วนเนาะฟังดูแล้วมันดูม่วนมากอ่ะเดี๋ยวขอย้อนอดีตไปหน่อยนึงว่าน้องวินน่ะเป็นคนที่เติบโตที่เจียงไฮ้เลยก่อครับฟังจากสำเนียงแล้วไทยจากแม่นละก็อยู่เจียงไฮ้มาทั้งชีวิตเลยครับไม่ได้ไปที่อื่นเลยก็ตั้งแต่จบมาก็ทำงานเลยครับไม่ได้ไปเรียนต่ออย่างที่ไหนแล้วก็พอช่วงที่
เป็นทหารเนาะอ๋อมีไปเกณฑ์ทหารตัวกะเป็นทหาร2 ปีครับเจ้าช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีไม่ต่อเลยต่อมันจะเป็นอย่างไรกะก็ช่วงที่เข้าไปเป็นทหารใหม่ๆแบบก่อนนั้นก็ทำงานมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งครับอันเป็นทหารเดี๋ยวสุมาตเป็นทหารนี่ได้ตังค์เยอะก่อ6,758 บาทครับ6,758 บาทซึ่งเขาเก็บหมดมันก่บ่เหลือเลยครับเขาใจจ่ายอย่างพ่องเอ่ยก็ใจกินนะครับเพราะว่าของกินในนั้นมันบ่ได้เรื่องกะเขาซื้อจากข้างนอกได้อีกอะก็ซื้อจากตั้งแต่ก็เป็นของร้านค้าที่อยู่ในค่ายนะครับเจ้าเป็นหมู่แม่บ้านทหารที่เขาเปิดร้านค้าอย่างนี้ตอนนั้นน่ะที่เขาไปเขาสมัครทหารก็ว่าเขาจับใบดำใบแดงจับได้ใบแดงครับจับได้ใบแดงความรู้สึกตอนนั้นเขาเป็นจะได้พ่องก็เป็นลมก่อไม่ครับเจ้าก็ตามนั่นครับตามนั่นเพราะว่ามันก็เป็นการตัดสินใจของเฮาครับเจ้าตอนนั้นเขาเรียนจบม.6 หรือยังเอ่ยบ่ได้จบครับผมลาออกม.6เดี๋ยวเรามาย้อนดีกว่านะว่าเฮ้ยมันมีจุดอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าการศึกษาเนี่ยมันบ่ตอบโจทย์เราย้อนไปเลยละกันว่ามันมีจุดอย่างที่เราเรียนตอนม.6 แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบัดใจละก็ช่วงประมาณม.5 ครับปี2017ผมก็จะมีผมจะเป็นคนที่ชอบอยู่หน้าคอมใจคอมนะครับแล้วก็มีการ์ดจออยู่ตัวหนึ่งก็เลยเอาไปลองขุด Bitcoin ดูค่ะแล้วตอนนั้นเฮาฮู้จักได้อย่างใดBitcoin ก็ฮู้จักจากรายการแบตไต่ไฮเทคครับจากพี่หนุ่ยนานละเจ้าครับแค่ได้ยินชื่อค่ะแต่ยังบ่เคยเข้าใจหรือบ่เคยค้นหาอย่างนั้นเจ้าแล้วเราเริ่มเรียนรู้อย่างใดคะตอนนั้นเฮาอยู่ม.5 ก็จากที่แบบเอาบะหมี่สตางค์นะครับเอาจะเซาะสตางค์จังได๋เฮาเรียนอยู่นะครับแล้วอุปกรณ์เฮาไปเซาะอย่างจังใดอะค่ะก็เป็นของที่มีอยู่แล้วนะครับของที่เป็นคอมที่ใจทำงานใจเล่นเกมนะครับใจเรียนเจ้าซึ่งตอนนั้นเฮาได้สตางค์แต่ก่อใช่ครับก็ตอนนั้นช่วงปี2017ไอ้การ์ดจอก็ขุดได้ประมาณอาทิตย์ละล้านแซดครับโอ้อาทิตย์ละล้านแซดครับเจ้าแล้วตอนนั้นเฮาเข้าใจก่อนว่า Bitcoin มันคือไอ้หยังเนี่ยค่ะตอนนั้นก็คิดว่าเป็นการลงทุนการแบบเข้าไปฉวยฉวยโอกาสนะครับเพราะว่ามันเหวี่ยงมากๆเลยตอนนั้นเจ้าก็จะบอกได้ก่อนว่าตอนนั้นมันเป็นปีไอ้หยังเนี่ยค่ะ2017ครับ2017โอ้ตอนนั้นเรื่อง Bitcoin กับใครถ้าจะมามีใครฮู้เลยก่อนก็กับเพื่อนในห้องก็คือบ่มีใครตัวเลยกลายเป็นละอ่อนเนิร์ดๆในห้องเรียนเนาะก็บ่เชื่อครับเพราะว่าในห้องก็เป็นห้องที่คนเก่งคนเนิร์ดอยู่แล้วครับแต่เขาจะบ่ได้มาทางเทคโนโลยีตอนนั้นอาจจะยังบ่มีที่เขาเน้นเรื่องของ STEM ก่อนเรื่องของเทคโนโลยีก่อนตอนที่สมัยนั้นน่ะใช่ครับว่าส่วนใหญ่เพื่อนก็จะไปเป็นหมออย่างหมดเลยโรงเรียนนี่คุ้นๆสามัคคีก่อนเนี่ยเพราะว่าพี่ไฟจำได้ว่าถ้าโรงเรียนที่เก่งๆของเจียงไฮ้เนาะก็จะมีสามัคคีวิทยาคมนะเจ้าค่ะแล้วก็กลับมาในเรื่องของตอนเฮาเรียนรู้ว่ามันมี Bitcoin อยู่เนอะแล้วเรามาเรียนเพิ่มเติมอย่างตอนไหนเจ้าก็ตอนที่ ช่วงที่อยู่ในค่ายทหารเนี่ยครับก็คือตอนนั้นเราลาออกจากโรงเรียนละจุดอย่างที่ทำให้เราต้องลาออกจากโรงเรียนค่ะก็ความลึกความหายของเราตัวครับแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ว่ามันบ่ฮู้ว่าปลายทางมันจะไปทางใดต่อบ่ฮู้ว่าเรียนไปเพื่อไอ้หยังมันก็ตอนนั้นเราบ่คิดว่าเราจะสอบเข้ามหาลัยเลยมันก็ครับเจ้าแล้วตะกี้บอกว่าความลึกความหาย
นึกถึงครูปิ้งอันเอพิโซดแรกเปิ้นก็หายเหมือนกันเปิ้นบอกว่าเปิ้นหายของเฮานี่หายอย่างใดเล่าให้ฟังกันก็พออยู่ตรงนั้นมันก็มีช่วงที่เฮายังไงแอลนะครับเจ้าแล้วก็ไปจะได้โดดเฮียนกะครับประมาณลาวนั่นเจ้าก็คือรู้สึกว่าในโรงเรียนมันบัดใจติเฮาอยากไปแล้วครับโอเคพอเฮามามีความสนใจละมันก็ทำให้เราเบี่ยงเบนไปในทางอื่นเนาะแต่ตอนนั้นเนี่ยเฮาก็ยังมีความสนใจในเรื่องของการขุดบิตคอยอยู่ก่อนหลังจากที่ครับขุดมาสักพักนะครับ2017พอตอนปลายปีเนี่ยมันกราฟดิ่งลงเลยก็เลยแบบบ่ได้ยุ่งเลยครับเพราะว่ารายได้เฮาหายตัวก่อก็ว่าอย่างใดแล้วก็มีความเครียดความกังวลกับเรื่องที่บ้านอย่างนี้พวกนี้ตัวแล้วตอนนั้นดิวกับที่บ้านอย่างใดพ่องก็บ่ฮู้เรื่องกันเลยครับก็ทะเลาะกันครับเจ้าโอเคเปิ้นก็เลยส่งเฮาไปเข้าทหารก่อไปเกณฑ์ทหารก่อก็ผมก็ออกมาทำงานของผมเลยก็อยู่แบบใช้ชีวิตคนเดียวอันนี้ก็มีความคล้ายๆกับครูปิงเนาะครูปิงก็ไปเกณฑ์ทหารเหมือนกันเป็นคนที่แบบชอบเฮียนเหมือนกันมีความรู้สึกว่าโรงเรียนบ่ตอบโจทย์แล้วก็ไปเข้าเกณฑ์ทหารอันนั้นเปิ้นให้กับสมัครของน้องนี่จับใบดำใบแดงแล้วตอนนั้นน้องมีความรู้สึกว่าน้องใครได้ใบดำกับว่าใบแดงก็อยากได้ใบดำครับเพราะว่าช่วงนั้นก็มีงานที่แบบค่อนข้างอยู่ตัวแล้วนะครับตอนนั้นน้องได้งานที่ไหนเจ้าก็ทำบัญชีคือแบบเป็นร้านค้าของอายบ่าวครับค่ะแล้วน้องไปเรียนเรื่องบัญชีจากที่ไหนล่ะก็ทำเองเลยครับเรียนใจ Excel วาดเขียนโปรแกรมใส่เลยตอนนั้นเราเขียนโปรแกรมอย่างได้หมดแล้วก็บ่เชิงนะครับเจ้าExcel ก็คือสูตรกดหลักๆวางๆนะครับมันก็ง่ายเจ้าก็เฮาก็มีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆจากตอนที่เฮาซนหรือเฮาใจในโรงเรียนนะครับเจ้าแล้วเฮาก็มีรายได้เข้ามาที่เพียงพอกับการใช้ชีวิตของเฮาไว้เนาะครับเจ้าพอเราจับได้ใบแดงตอนนั้นเป็นอย่างใดพ่อของเราให้ฟังได้เหรอก็คิดว่าเอาไงต่อดีวะเฮาก็จะว่ายังไงดีเปิ้นเก็บเข้าของเลยก่อบ่ครับเฮาก็มีเวลาเตรียมตัวอยู่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดตัวครับเวลาเกณฑ์ทหารเขาก็เลื่อนไปหลายเดือนอยู่เจ้าแล้วก็เขาก็เลยมีเวลาได้เตรียมพร้อมเตรียมใจเตรียมตัวเก่าไว้เนาะครับค่ะน้องอยู่ค่ายไหนคะค่ายขุนเจียงครับเจ้าที่พะเยาเล่าบรรยากาศตอนที่เกณฑ์ทหารหน่อยเพราะว่าจริงๆเฮาก็เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์เปิ้นจะใจเฮาด้านไหนพ่องลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะก็ช่วงที่เข้าไปก็มันจะมีหลังจากฝึกเนาะเฮาจะมีการแยกหน่วยว่าจะไปอยู่กองร้อยไปอยู่บก.อย่างนี้ครับแล้วผมก็ได้ไปอยู่ตรงส่วนของบก.ก็อยู่กับนายครับออฟฟิศอย่างนี้มันจะอยู่ใกล้คอมหน่อยครับก็จะเลยแล้วก็เฮามีความสมัครการใจคอมมั้ยครับก็จะโดนใจกับอยู่หน้าคอมอยู่กับเอกสารแล้วแสดงว่าเฮาก็บ่ได้เฮียกันนักเหมือนคนอื่นกะมันก็ครับก็เลย พอช่วงแรงๆมาก็เอาเวลาไปดู YouTube แต่แล้วช่วงเวลาที่เฮาดู YouTube ช่วงนั้นเฮาช่องอย่างที่เฮาชอบพอพ่องก็ตอนนั้นก็จะเป็นช่วงของการลงทุนนะครับเพราะว่ามีเงินก้อนอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าจะเอาไปทำยังไงให้มันเติบโตเพราะว่าเฮาก็มีรายได้แค่บ่กี่ปันที่อยู่7 ปันเนาะตอนนั้นเนาะค่ะ7 ปันแล้วจุดไหนที่มันทำให้เฮารู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาละที่เฮาจะต้องลงทุนก็เป็นเพราะว่าเฮามีแฟนตัวครับในช่วงที่เฮาอยู่ค่ายทหารนะกะเจ้าก่อนนั้นก็มีแฟนแล้วก็ป
ประมาณอยากจะสร้างตัวสร้างครอบครัวตั้งครอบครัวเจ้ามันก็พอเกิดจานมันน้ำใจตังแล้วเขากับของหัวจะไอ้ก้อนเล็กๆของเขาเนี่ยจะทำให้มันเติบโตได้ยังไงตอนที่เขาอยู่ในนี่แต่ว่าตอนนั้นเขาขุดบิตคอยน์เขาก็ได้สตังค์เหรอตอนนั้นเลิกไปแล้วครับเลิกตั้งแต่2017 2018นะครับเราบอกคิดว่าจะกลับมาตัวใช่เจ้าทีนี้เขาก็หาข้อมูลเรื่อยๆละทีนี้ไปไหนต่อก็ยังอยู่ในค่ายอยู่ทุกเกาะเจ้าก็ช่วงที่ฝึกเซฟเนี่ยผมเป็นพัด2เนาะพัด2มันจะ2,263ผมจะฝึกตอนนั้นฝึก 5-6 สัปดาห์ครับเพราะเป็นช่วงโควิดพอฝึกเซฟเนี่ยพอฝึกเสร็จเนาะครับ เดี๋ยวนะฝึกเสร็จแล้วอย่างไรต่อคะไม่ใจเลยเพราะเดี๋ยวก่อนเนอะเวลาอยู่ในค่ายทหารนี่กี่ปีก็2 ปีครับ2 ปีซึ่งเป็น2 ปีที่เขาทำงานซ้ำๆครับซ้ำๆอยู่ที่เดิมหรือว่าบางครั้งก็ไปตัดหญ้าบ้างซ้ำๆแล้วก็มีเวลาในการศึกษาการเงินใน YouTube อีมันก็จะเขาเรียกว่าเอา ช่วงที่ฝึกเซตตัวบิตคอยน์เนี่ยมันอยู่เป็นบูรันพอดีมันขึ้นไปช่วง 54,000 57,000 นะครับเจ้าในรอบนั้นนะครับในรอบนั้นเฮาก็กระโดดเข้าไปเลยบ่ได้สนใจอย่างเลยเพราะว่าอย่างโฟโมกะคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับตอนนั้นแล้วก็เอาไปเข้าฟิวเจอร์ตัวฮันแล้วเอาสตังค์ที่ไหนตัวบอกว่ามันมีสตังค์ตังเก็บครับมีตังเก็บอยู่ก้อนหนึ่งแล้วช่วงเวลานั้นไอ้อย่างที่อาจจะ fear of missing out เนาะก็คือแบบกลัวมันขึ้นมันเป็นบูรานมันก่อนแล้วก็มีสาเหตุอย่างอื่นแถมก่อนที่รู้สึกว่าถึงเวลาละเข้าเลยก็เราก็ลองสิ่งในฟิวเจอร์ครับแล้วก็พอมันเห็นมันเริ่มได้มานิดนึงก็เลยลองใส่ไปเพิ่มอะไรประมาณนี้เจ้าครับม่วนก่อช่วงนั้นมีความรู้สึกจะได้พองก็รู้สึกว่าเหมือนมันกลายเป็นเกยตัวเฮียกูทำได้ว่ะในค่ายทหารนั่นนะกับการแบบเปื่อนได้ตังค์บักกี้ปันเขาได้เดือนเป็นหมื่นเนี่ยเจ้าตอนนั้นเขามีการแชร์ให้คนอื่นหูก่อก็พยายามอยู่แต่ส่วนใหญ่เปื่อนเขาจะไปปั่นสล็อตมากกว่าเจ้าหลังจากที่ออกจากค่ายทหารละเขาไปไหนต่อเจ้าตอนช่วงก่อนจบก็ต้องเกินก่อนว่าช่วงที่อยู่ในค่ายครับผมตอนที่ว่าแบบไปสิ่งเนาะมันจะมีวันหนึ่งวันประมาณปลายเดือนกันยาครับช่วงนั้นมันจะลงมานักเลยแล้วผมเปิดลองไว้แล้วก็ผมก็ไปเข้าแถวกินข้าวครับตามรปจ.ประจำวันเจ้าพอเดินแถวไปถึงปุ๊บข้อความเด้งเข้าถึงเตียวรัวๆเลยว่าก็เข้ากับบอกฮู้เหมือนกันพอไปเข้าก็อยากไปฮับเข้านะครับมานั่งล้อทำอย่างแล้วก็ยกโทรศัพท์มาพอแตกหายหมดเลยหายหมดตอนนั้นรู้สึกจะได้พ่องก็กินอย่างบะลงเลยครับเอาเข้าไปขวางโอ้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตก่อนค่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนนี่ว่าทำเจ้าอี้มันบัดได้ว่ะมันต้องมีอย่างสักอย่างที่เราผิดพลาดไปเจ้าซึ่งเชื่อว่าแต่ละคนก็คงเคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันนั่นแหละมันก็เป็นเหมือนค่าครูเนาะตอนนั้นเราสูญเสียไปเยอะก็ทั้งหมดเลยเท่าที่มีในชีวิตนี้เราครับ
มันแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเฮาตอนนั้นเฮากึดอย่างใดได้พองค่ะก็เอามาทบทวนว่าพิษอะไรตรงไหนแล้วก็ไปเจอคลิปของลุงฉลกครับที่แกสอนเรื่องแกมปิ้งให้เข้าคลิปแรกที่เริ่มลงลุมกระต่ายแล้วก็พอเฮียนฮู้ว่าการทำระบบการสร้างระบบเทรดอย่างนี้ครับก็ลองไปทำพอไปเขียนไปฝึกในเว็บ Trading View ที่มันจะมีพายสคริปต์ไว้ให้เขียนกราฟเขาก็ลองเล่นลองอย่างดูแล้วก็ทำไปเรื่อยๆพอถึงประมาณช่วงหนึ่งเขาก็คิดว่าตัวระบบนี่มันน่าจะใจได้นะเขาก็เลยไปฝึกเขียนเป็นตัว Python ในการทำเป็นระบบเทรดเอาไว้ไปอัพบนเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องไปพอตลอดเวลาครับโอ้เก่งขนาดแล้วตัวไปเรียนที่ไหนอ่ะตอนนั้นก็ดู YouTube แล้วก็จะมีกลุ่ม Stupid Bot ครับเป็นกลุ่มไลน์ที่เขาเขียนระบบเทรดอย่างนี้กันนะครับเขาก็ไปแชร์ความรู้กันในฮั่นเขาก็ไปจุ่มอยู่ในฮั่นตัวไอ้เปิ้ลนะครับเขามีอาจารย์ของเฮาก่อในฮั่นน่ะที่เฮาตามเปิ้ลน่ะก็มีอยู่ครับก็เป็นประมาณแบบเป็นต้นแบบอ่ะแกทำแบบการตั้งค่าในเว็บอย่างจะครับแบบตั้งค่าผ่านมือถือทำได้เลยแบบว่าไงดีมันเป็นระบบที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเราก็อยากลองทำได้จะอ่านพอนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ด้วยตัวเก่าเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่เราสนใจจริงๆเพราะเราสนใจปุ๊บเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำให้มันดีที่สุดเนาะตอนนั้นเราม่วนก่อชีวิตเราตอนนั้นม่วนเพราะมันแบบมีอย่างแล้วครับมันก็เป็นสิ่งเดียวที่สนุกที่สุดแล้วในฮั่นเราตอนนั้นเราโดนล้างพอร์ตเรียบร้อยเราก็มาเฮียนฮู้ของเราใหม่แล้วเราเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่เมื่อใดเจ้าก็ช่วงใกล้จะปลดทหารนะครับก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาก็มาทักมาว่าอยากให้มาทำงานช่วยเขียนตัวระบบอย่างนี้ครับเจ้าผู้ใหญ่ที่ในค่ายกับว่านอกค่ายตอนที่เขาในกลุ่มในกลุ่มนั้นมันก่อที่เขาไปเฮียนฮู้มันก่อเปิ้นก่อฮู้จักเฮาเพราะว่าเฮาไปแชร์ความฮู้อย่างไว้มันก่อเจ้าแล้วเปิ้นว่าใดห้องค่ะก็ได้รับโอกาสมาค่ะก็ได้ทำงานกับแกประมาณปีหนึ่งครับหลังจากนั้นก็ออกมาลองทำสิ่งที่แบบนอกเหนือจากการเทรดนะครับก็ทำเป็นพวกระบบเว็บพวกเกมอะไรพวกนี้ครับที่เขาอยากลองเขียนพอตอนนั้นเขาสร้างเกมก็ทำเล่นๆเฉยๆครับแล้วออกมาดีก่อไม่ดีครับเพราะว่าอย่างเจ้าเพราะว่าเขาหัวทางศิลป์มีบ่ค่อยดีบ่ค่อยนักนะครับเฮาจะถนัดในเรื่องของการเขียนโค้ดนี่มันก่อแล้วตอนนั้นเฮาปิกมาอยู่บ้านเฮาแล้วเนาะที่เจียงไฮ้เนาะชีวิตเฮาก็คือมีเครื่องคอม1เครื่องทำงานยังทำงานฮื้อญาติอยู่กับค่ะตอนนั้นกลับมาทำงานบัญชีก่อนได้กลับมาทำนะครับตอนนั้นเขาก็ขับไปทางด้านเขียนโปรแกรมเลยก็ครับช่วงนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์เกือบปีครับจนถึงได้งานประจำตอนนี้ลองเล่าเราว่างานประจำตอนนี้ที่เขาทำเนี่ยค่ะทำอย่างพ้องค่ะก็จะเป็น System Engineer ครับเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของ Firewall ระบบ Cloud ครับ Server ม่วนก็ค่อนข้างสนุกครับว่าเราต้องอยู่กับฮาร์ดแวร์กับระบบที่มันระดับต่ำของคอมครับระบบเน็ตเวิร์กอย่างนี้เฮาอยู่ในวงการเทคโนโลยีมาตั้งแต่เฮาอยู่มัธยมจนทุกวันนี้เฮารู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะกับค่ะเรื่องของเทคโนโลยีผมคิดว่ามันบ่ได้เปลี่ยนมากมายครับมันแค่แบบเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนหน้าตาของมันเนาะแล้วคิดว่าคนไทย
มีศักยภาพเพียงพอกับที่เราจะสู้กับชาวต่างชาติได้เพราะว่าคนไทยเก่งๆมีเยอะมากๆเลยครับเจ้าแต่เหมือนจะโดนดึงไปที่อื่นมากกว่าค่ะส่วนใหญ่เปิ้นไปย่าการที่ไหนกันคะถ้าเทียบไทยเต่าที่ดูนะครับจะมีพวกไปญี่ปุ่นไปออสเตรเลียครับบางคนเก่งๆก็อยากไปฝั่งอเมริกาปุ่นก็มีเจ้าแต่ว่าส่วนใหญ่งานมูเนี่ยมันทำงานที่ไหนก็ได้ก็ว่าอย่างไรคิดว่าทำที่ไหนก็ได้ครับเจ้าของเจอีแต่ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทเปิ้นตัวว่าเปิ้นใครคือเฮาไปทำงานในออฟฟิศกับว่าคือเฮาอยู่บ้านทำนี่มันก่อนใช่มันก็อยู่ที่บริบทของเฮาตัวว่าเฮาทำมาอย่างในบทบาทของบริษัทนะครับค่ะถามเพิ่มเติมในฐานะที่แบบคนนอกที่มองเข้ามาในวงการเทคโนโลยีเนาะคือวงการเนี่ยมันต้องใช้ภาษาอังกฤษนักก่อคิดว่าจำเป็นครับแล้วน้องเรียนรู้จากใดอะค่ะจากการอ่านนิยายอ่านนิยายบอกได้ก่อนว่านิยายที่เขาชอบอ่านมีอย่างพ่องค่ะตอนนั้นผมอ่านเป็นนิยายแปลครับชื่อว่าเพียเลสมาเชียลก็อตประมาณ 5,000 กว่าตอนแต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยม่วนเก่าตอนนั้นก็คิดว่าม่วนแล้วก็เอาได้เรียนรู้ภาษาไปตัวครับอ๋อดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยภาษาคอมพิวเตอร์นี่มันใจภาษาอังกฤษเนาะครับแล้วก็แสดงว่าทักษะการอ่านการพิมพ์ของเราเนี่ยการเขียนเนี่ยต้องดีคิดว่ามันเป็นของที่ต้องมีครับเป็นทักษะที่เราต้องมีอยู่แล้วเจ้าทีนี้เฮารู้ละว่าเฮามีพรสวรรค์เนาะเรื่องนี้เก่งเรื่องนี้แล้วก็มีความอยากจะรู้ว่าอยู่ดีๆเรามาสร้างคอมมูนิตี้อะค่ะในชุมชน Bitcoin เงี้ยได้อย่างไรก็หลังจากงาน Bitcoin 2023เขาจะมีโปรโมทไอตัวโซเชียลมีเดียชื่อว่า Nostr ครับไอตัว Nostr มันก็เป็นเหมือนมันจะเป็นโปรโตคอลที่เป็นมาตรฐานกลางในการสื่อสารด้านโซเชียลนะครับเราก็ลองเข้าไปดูไปลองใจพอแล้วก็มันก็จะตัวระบบเนี่ยมันจะมีติ๊กถูกหลังจื่อนะครับแล้วก็มันบ่มีติ๊กถูกหลังจื่อของคนไทยบ่มีแต่ไอตัวเนี่ยมันจะมีใครไปทำก็ได้ครับเราก็เลยไปซื้อเจ้าโดเมนมาอันหนึ่งแล้วก็เซอร์วิสsiyamster.com กลายเป็นติ๊กถูกซึ่งเขาเป็นคนทำตรงนั้นก็กลายเป็นว่าคนในข้อมูลเนี่ยมีนามสกุลเดียวกันมีชื่อเดียวกันนะครับมันก็ทำให้แบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเปิ้ลมานั่งอยู่ที่เฮาBitcoin เจียงใหม่คนนั้นเปิ้ลมานั่งอยู่นี่โอ้ยพี่ฝ้ายรู้สึกดีใจขนาดเลยเนี่ยที่ได้มาอู้ตอยค่ะพี่โฟกช่วยดูใน Nostr หน่อยค่ะใช่แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงเนาะ Nostr ก็ไอการที่ทำติ๊กถูกเนี่ยมันยากก่อไม่ยากเลยครับเฮาก็มันจะเป็นมาตรฐาน NIP 05ครับเฮาก็ตอนเฮาสงสัยเฮาก็เลื่อนเข้าไปพอใน NIP นะครับว่าไอ้กฎนี่เขาทำอะไรอย่างพ้องมันแอปมันจะโหลดได้แสดงผลได้ครับเฮาก็ทำตามกฎของเขาก็แค่นั้นเลยก็แค่ขอให้ใครสักคนไปทำใช่ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยมันต้องเป็นคนประเทศนั้นกะที่ทำมาบัดจำเป็นครับก็คือมันเป็นระบบเปิดไปเลยครับแล้วก็ตัวทิกทุกแรกๆมันกับมีแบบกาในหมู่เดฟเปอร์ในหมู่ Bitcoin หรือคนที่มาทำ Nostr แรกๆนะครับแล้วไอ้อย่างที่ทำรู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนชุมชนนี้ Nostr นี้ไอ้อย่างที่มันเราทำรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าไอ้แอปเนี่ยมันดีเนี่ยกว่าอันอื่นถ้าเทียบกับอันอื่นไอ้ตัว Nostr เนี่ย มันทำให้ developer เขาบ่ต้องกังวลเรื่องในการสร้างฐานข้อมูลฐาน user เขาสามารถสร้างแอปพลิเคชันของเขาขึ้นมาได้เลยเพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ก็คือตัวรีเลย์เนาะกับยูเซอร์ก็คือพับคีย์ของเขามันแปลว่าเขาสามารถสร้างอย่างมากก็ได้แต่มีลูกก้ามีผู้ใช้พร้อมแล้วที่จะมาใช้ได้ทันทีเขาไม่ต้องวางหลักฐานอย่างเลยนะครับ
เจ้าซึ่งทุกวันนี้เขาก็เป็นคนที่คอยพัฒนาคือตัวก่อใน Nostr Thailand นี้ก็จะมีโปรเจกต์ที่สนใจครับที่เราจะเข้าไปช่วยทำบางทีบางแอปเขาแค่เข้าไปแปลเป็นภาษาไทยเจ้าเขาก็เข้าไปใจของเปิ่นเจ้าอันแสดงว่าต้องมีคนแซดมานักละกะอ่ะก็บปตาใดบปตาใดมันก็โปรเจกต์หลักๆที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะคะคือไอ้อย่างพ่องพอจะบอกชุมชนเขาได้ก่อนก็จะเป็นโปรเจกต์สยามเดฟครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้ developer หน้าใหม่หรือคนที่ยังบ่ฮู้เลยแล้วก็สนใจอยากจะลองมาเขียนโปรแกรมด้าน Bitcoin ด้าน Nostr ก็จะมารวมตัวกันตรงนี้ครับฟรีก่อฟรีครับเจ้าเพราะว่าเฮาหันว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเปิ้นรู้สึกว่าท้อแท้กับการเรียนบัดมาตอบโจทย์อย่างเงี้ยคนเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนในนี้ได้มันก็ถ้าเปิ้นชอบครับได้ไปเลยครับค่ะแล้วก็จะมีอยากรู้ว่างานแบบเนี้ยเปิ้นหางานกันจะได้อะค่ะของยังน้องเนี่ยมีคนออฟเฟอร์งานถูกก่อเพราะปัญหาเฮาในห้างอ่ะแล้วคนทั่วไปอ่ะเป็นปัญหางานกันจะได้คิดว่าแรกๆเขาต้องมีผลงานของเขาก่อนต้องมี proof of work อาจจะเป็นกับเขาสร้างบัญชี GitHub มาสักบัญชีแล้วก็เขียนโค้ดอัพไว้ในห้างหรือเข้าไปจ่วยโปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี่ครับมันก็จะมีประวัติอยู่ในห้างเจ้าโอเคในฐานะที่เป็นคนที่มีความรู้ทางด้าน developer เนาะ web developer มีความรู้ด้าน IT ก็เลยจะถามว่าจุดไหนของ Bitcoin ขอเข้าเรื่อง Bitcoin ละจุดไหนของ Bitcoin ที่แบบมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราเข้าใจมันละเนี่ยคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราเครื่องมือในการเก็บออมที่เราบ่ต้องไปดิ้นรนอย่างแล้วเราสามารถทำสิ่งที่เราฮักได้เจ้าพี่ฝ้ายลืมถามหลังจากที่เราเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่เราใช้แค่ Bitcoin เครื่องมือเดียวก่อนในการเก็บออมเครื่องมือเดียวครับเครื่องมือเดียวแล้วแสดงว่าเราก็ต้องเจอกับความผันผวนเยอะแยะมากมายอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่ามันบ่ใช่ปัญหาเพราะว่าแม้ว่ามันจะผันผวนแต่ผมก็มีชีวิตที่ผมเรียกว่าแบ่งไว้อยู่แล้วครับว่าเอาต่อให้มันเหลือศูนย์ครับใช้ชีวิตได้ปกติเจ้าแล้วมีความรู้สึกว่าอยากกลับไปขุด Bitcoin ทำก่อนก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะกลับไปทำครับเพราะว่าเพราะว่าเรื่องของเงินกับว่าเรื่องของความชอบส่วนตัวก็เป็นความชอบกับเขาเรียกว่าการจัดสรรพลังงานนะครับอย่างที่ Bitcoin จังใหม่ที่ไปทำที่ดอยเต่าครับเจ้าชอบไอเดียจะอ่านถ้าเราไปทำรอบเดียวเขาเจินไปตัวกันเจ้าเพราะว่าหลายคนเคยบอกว่าแบบเฮ้ยทำตอนเนี้ยบอกคุ้มมันก่อนมันแป้งอย่างอันอย่างอี้อันนี้มันแน่ใจในส่วนของเรามองว่าระบบecosystem ของ Bitcoin แบบเดียวเนี้ยสำหรับคนที่สมมติว่าอยากจะทำพวกแบบขุดเหรียญเนี่ยมันคุ้มก่อนอาจจะบักคุ้มในเชิงแบบค่าใช้จ่ายในบ้านเฮาครับก็ไฟเฮากับบ่ได้ถูกเจ้ามันคุ้มสำหรับคนที่มีพลังงานเหลือเนาะคนที่มีโซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็พลังงานเหลือเนาะณจุดนี้เนาะแต่คิดว่าคนที่อยากจะทำน่าจะเป็นกลุ่มที่มีความชอบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากทำให้มันมีอีโคซิสเต็มเนาะเจ้าค่ะต่อไปเลยค่ะถามเบาๆเวลาว่างทำอย่างพ่องเจ้าก็อยู่กับหน้าคอมเลยครับเรียนรู้เพิ่มเจ้าแล้วขอถามได้หรอมีคนอู้ถึงเรื่องควอนตัมเนาะมากมายแล้วถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งเหล่านี้มันถูกใช้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับเราอย่างไรพ้องคะทำเป็นความรู้ก็ได้นะถ้าในเชิงผมคือว่ามันยังแหมยาวไก่ครับมันยังใจจริงยังบ่ได้เจ้าเขาก็ยังบ่ต้องไปกังวลอย่างมันกับมันมากเตอโอเคทีนี้
เฮาอ่ะเป็นคนหนึ่งที่แบบเรียกว่าแบบคนรุ่นใหม่ที่น่าจะมีความหวังเนาะมีความหวังลึกๆกับในประเทศนี้เฮาอยากเห็นประเทศเนี้ยเติบโตจะได้พ่องค่ะผมคิดว่าเขาแค่เลิกโตดอย่างอื่นครับแล้วก็หันมาเข้าหาจิตใจตัวเก่าอย่างใดค่ะอย่างใดพ่องก็คิดว่ายังไงอะครับอาจจะเป็นแบบนิสัยส่วนตัวนะแต่ผมว่ามันบ่ใช่เรื่องที่เขาจะไปจมมาอย่างเอาเวลานั้นไปพัฒนาตัวเก่าดีกว่าพัฒนาตัวเก่าแล้วก็คือตัวเฮาเนี่ยเป็นหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงนั้นใช่อย่างเช่นถ้าเฮาเก่งเรื่องของ IT เฮาก็อาจจะพัฒนาในเรื่องของ IT ครับเจ้าความฝันของเฮาตอนเนี้ยเฮามองว่าอีก 3-5 ปีเฮาอยากทำมาอย่างพ่องผมคิดว่าผมทำเหมือนเดิมเนี่ยครับอยู่กับระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็อยู่กับวัวที่บ้านเลี้ยงวัวตัวมันก่อนเลี้ยงกี่ตัวนี่ตอนนี้มีตัวแม่6 ตัวครับเลี้ยงเป็นโคนมกับว่าอย่างไรเจ้าจะทำเป็นฟาร์มเนื้อครับแต่ตอนนี้กำลังพยายามเก็บเป็นตัวแม่ไว้อยู่เป็นคนชอบกินเนื้อวัวใช่กะครับแล้วก็ที่บ้านก็เลี้ยงตัวเจ้าแล้วก็มองว่าจะขยายเป็นอย่างอื่นตัวก่ออย่างไก่อย่างเงี้ยน่าจะจริงๆก็มีเป็นไก่ก็มีอยู่แล้วครับเป็นไก่บ้านกับปล่อยอยู่ตามหมู่บ้านนะครับเจ้าแต่ถ้าอยากทำหลักๆก็จะเป็นทำฟาร์มวัวก็อย่างมิกไม่ใช่อย่างน้องมิกเนี่ยเปิ้นเลี้ยงไก่ไข่เนาะมีความคิดคล้ายๆกันก่อว่าแบบอยากพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดจริงๆผมก็มีความคิดว่าการพึ่งพาตัวเองมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องทำอยู่แล้วเขาต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเก่าอยู่แล้วครับมันก็อยู่ที่ว่าเขาจะเอาไปใจหรือจะหาวิธีการที่เขาจะมาใจกับตัวเขาจะได้ครับอย่างที่บ้านผมก็เป็นเกษตรกรทั้งครอบครัวเขาก็เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวอย่างมีหั่นอยู่แล้วนะครับเจ้าเขาก็ว่าได้วิชาจากตรงนั้นมาตัวนะครับมันก็เป็นสิ่งเดียวเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตไปแล้วเจ้าตอนที่มีตัวบอกว่าตอนนั้นอู้กับแม่บอกฮู้เรื่องเลยเรื่องเฮียนนะเพราะว่าตัวชอบคอมพิวเตอร์ชอบ IT มันก็ตอนนี้ที่บ้านเข้าใจเฮาหรือยังเข้าใจแล้วครับเปิ้นก็หันว่าเฮาทำงานหน้าคอมตลอดเนาะเจ้าลากลับมาเรื่องของที่มาวันนี้เพราะว่ามาตามพี่มิกห้วยพึ่งเนาะเฮาอยากรู้ว่าแล้วฮู้จักเปิ้นได้อย่างใดก็รู้จักกันในน็อตเตอร์นี่แหละครับก็แกเห็นแกเคลื่อนไหวในอำเภอของแกอำเภอห้วยพึ่งครับอำเภอผมก็เป็นตั้งพานเหมือนกันอำเภอแม่สวยเจ้ามันก็บ่ได้มีอย่างคล้ายๆกันมันคิดว่าน่าจะเอาการพัฒนาไปห้วยพึ่งเนี่ยเอามาปรับใจกับพื้นที่เขาจะได้พร้อมก็เลยลองอยากไปแอวหาพอช่วงต้นเดือนมีนานี่ก็ไปละต้นเดือนมีนาก็เลยไปแอวหาเปิ้ลแล้วแผ่นใดพ่องพอไปถึงที่ห้วยพึ่งแล้วก็คล้ายๆบ้านเฮาก่บรรยากาศเหมือนกันเลยครับเหมือนบ้านเฮาเลยเจ้าก็คือมันก็บ่ได้มีอย่างมากนะครับบรรยากาศบ้านๆไปทางใดก็เป็นญาติพี่น้องนะครับเจ้าคือรู้จักกันหมดทั้งตำบลนั้นเนี่ยเนาะครับมันก็ตำบลหรืออำเภอนะพี่มิกอำเภอห้วยพึ่งมันก็ดูอบอุ่นดีครับคิดถึงอย่างสมัยตะก่อนที่แบบคนเฒ่าเขาแบบรวมกันที่นามาตีเข้ามีกันเป็น10 คนเนี่ยครับเจ้ามาเฮฮากันมันคิดว่ามันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนนั้นเฮาพอเฮาไปถึงแล้วเนี่ยมันอินสไปร์เฮาจะได้พ่องคิดว่า
มันเป็นวิธีการที่แบบเรียบง่ายโดยที่อ่าทุกคนสามารถเอาไปใจได้ครับเพราะว่ามันกับเป็นเหมือนกับทางเลือกหรือเป็นบางคนอาจจะเป็นทางเลือกเป็นโอกาสอืมมันเป็นแซนด์บ็อกซ์ไปแล้วเนาะมันเป็นแซนด์บ็อกซ์คือเอาไปลองใจคือดูเรียบร้อยว่ามันใจได้นะอย่างเงี้ยทีนี้เรากลับมาที่อันบ้านเฮาคิดว่าถ้าเราจะเอา Lightning มาใจที่บ้านเฮาเป็นไปได้ก่อมันก็อยู่ที่คนกับเจ้าของร้านค้าตัวเองครับถ้าส่วนใหญ่ก็ยังมีความกลัวมีความกังวลอยู่เจ้าในฐานะที่เราเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องนี้เราจะไปเล่าให้เปิ้นฟังได้อย่างไรเจ้าบ้านเนี่ยค่ะไปเล่าให้เปิ้นฟังได้อย่างไรดีคะคิดว่าเอาบัดต้องเล่าอย่างขนาดนั้นแล้วแต่คือเขาได้ใจจริงเจ้าแต่พี่มิกเปิ้นบ่ได้เล่าเนอะเปิ้นเรียนรู้ว่าเล่าแล้วบ่ได้เปิ้นไปถอดเสื้ออันนั่งอยู่หน้าร้านกาแฟเนอะลองดูก็ได้นะแล้วทุกวันนี้น้องดูแลสุขภาพน้องตัวก่อครับก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนบิตคอยเนอร์ธรรมดาทั่วไปครับก็ตากแดดกินเนื้อตากแดดกินเนื้อครับโหเล่าข้างในเหรอรายละเอียดเป็นจะได้พ่องก็หลัง มันจะเริ่มจากผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ขนแมวครับมีเป็นผื่นเจ้าเป็นผื่นคันเลยแล้วก็ยังหาวิธีรักษาไม่ได้เจ้าทายามาตลอดจนมาเจอหมอเอกfasting fat dentist นะครับแกก็สอนเรื่องแบบการปรับสมดุลของร่างกายการแบบที่เขาเข้าใจร่างกายของเขานะครับแล้วก็มาปรับการกินแล้วพอมาปรับการกินปุ๊บผื่นอ่าที่แพ้ขนแมวเนี่ยมันหายเลยบ่เป็นแฮมเลยเดี๋ยวขอถามหน่อยก่อนหน้านั้นเฮากินอะไรอย่างพ่องก่อนที่เฮาที่จะมาปรับสมดุลเนี่ยค่ะก็กินปกติเลยครับกินข้าวนึ่งกิน3มื้อเจ้ากินแบบกินจุกกินจิกเจ้าแล้วพอปรับสมดุลช่วยแชร์หน่อยเผื่อว่าคนที่เปิ้นฟังอยู่เปิ้นดูอยู่เปิ้นจะได้เอาไปใจพ่องก็หลักการมันก็ง่ายๆอะครับว่าถ้าแบบฟังเสียงร่างกายตัวเก่าแล้วก็กินของที่มันของดีของธรรมชาติเจ้างดแป้งก่อแค่ลดลงนิดนึงบ่จำเป็นต้องงดก็ได้เจ้าก็คือทุกวันนี้กินกี่มื้อคะส่วนใหญ่ก็กินมื้อเดียวครับกินมื้อเดียวแสดงว่า IF สัก16ชั่วโมงป่ะเนาะครับถ้าหิวก็กินถ้าบ่หิวก็บ่กินเจ้าก็คือมันก็เลยทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นก็ค่ะโดยรวมผมคิดว่าผมดีขึ้นนะเจ้าอย่างภาคเหนือของเราเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของ PM 2.5 นะอันนี้มีผลกระทบกับเราเยอะก่อนมีครับเพราะว่าตังบ้านแม่สวยผมมันจะเป็นเหมือนก้นกระทะเป็นทางผ่านทางดอยนะมันก็ล้มอย่างมันก็อยู่วนอยู่ตรงนั้นนะครับมันก็แล้วก็ที่บ้านก็บ่ได้มีแบบมีเพดานมีเครื่องกรองอากาศตัวอย่างแบบคนเฒ่าก็ได้รับผลกระทบโดยตรงในฐานะที่เราทำงานเทคโนโลยีเนี่ยเราจะช่วยอย่างเปิ้นได้พ่องค่ะทำแอปพลิเคชันอย่างนี้ได้ก่อนผมคิดว่าตอนนี้เขาทำได้แค่แบบป้องกันตัวเก่าครับเจ้าอาจจะติดเครื่องกรองติดเพดานใส่บ้านก็เป็นเรื่องราวเนาะเป็นเรื่องราวของคนที่ค้นพบตัวเองว่าตัวเองชอบเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ค้นพบว่าการศึกษาไทยอาจจะบ่ตอบโจทย์ซึ่งคิดว่าเด็กๆหลายคนน่ะก็คงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าก็อดทนเรียนให้จบบางคนก็แบบเรียนให้จบปริญญาตรีแล้วก็อยากทำอย่างก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยเหมือนแบบ
ตัดออกไปเลยแล้วก็โชคดีที่ได้ไปเกณฑ์ทหารเนาะแล้วก็ได้มีเวลาที่จะศึกษาหาความรู้ของเฮาตัวค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เทรดได้เรียนรู้ล้มลุกคลุกคลานเยอะแยะมากมายทีนี้อยากจะให้เล่าช่วงเวลาของการแบบออมในบิตคอยค่ะว่าตั้งแต่ที่เฮาออมมาเนี่ยมันสอนอะไรอย่างเขาพ่อง ก็ตั้งแต่ช่วงผมเริ่มออมประมาณมาถึง2 ปีครับ จ้า ก็คิดว่าเขาก็ มีเวลาให้ตัวเก่ามากขึ้น เจ้า แล้วก็คิดว่าเขาบ่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรอย่างขนาดนั้นทำแล้วนะครับเอาสามารถแบบอยู่กับสิ่งที่เราหักไปได้เรื่อยๆจนตาย โอ้โหเหมือนบรรลุธรรมแล้วนะเนี่ย อยู่ เหมือนบรรลุธรรมแล้วเนี่ย ก็คือแบบบ่ได้ชอบแสงสีบ่ได้ชอบอะไรอย่างนี้มันก็ ครับ คือ เหมือนแบบแอลจนเต็มแล้วครับ แอลจนเต็มแล้วเนาะแล้วก็ช่วงเวลานี้เขาแบ่งเวลาของเขาจะได้พ่องทำงานออนไลน์ทุกวันเลยไหมแบ่งเวลาไว้เที่ยวบ้างไหมหรือว่ามีเวลาอ่านหนังสือเพิ่มเติมก่อนค่ะ ก็ถ้างานประจำมันก็จะเริ่มเป็นเสาร์เป็นจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ค่ะ มันก็จะมีเวลาช่วงเจ้าช่วงแรงนะครับ ก็สามารถทำที่เราอยากทำครับบางแต่ก็ไปฟิตเนสผ่องบางแต่ก็ไปทำกับข้าวไปกาดไปอย่างนะครับ เจ้าก็คือหลักๆก็คืออยู่ในแม่สวย ครับ เจ้ามีความฝันก่อนว่าอยากพัฒนาชุมชน มีครับอยากจะแบบทำเป็นสเปซเอาไว้แบบที่คล้ายๆอาจจะคล้ายๆตรงนี้ ทำเลย แต่ตรงโน้นแต่เป็นที่ปุ่นแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างไปที่ปุ่นนะครับ เจ้าแล้วก็ก่อยคือความรู้เนาะ ใช่ คนที่ฮันเนาะว่าการเงินคืออย่างนี้เนาะแต่ถ้ามีโอกาสถ้าพี่ฟ้าได้ไปแอลก็จะไปแอลหาเนอะ ได้ ค่ะ ครับผม เจ้าสุดท้ายอยากให้ฝากร้านฝากผลงานต่างๆ กับผู้ชมดูค่ะก็จะได้มาแซดเท่าไง ก็เป็นเซอร์วิสสยามเตอร์ .com นะครับเป็นติ๊กถูกหลังชื่อของนอตเตอร์กับโปรเจกต์สยามเดฟทีมครับเป็นห้องรีสอร์ทที่เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องนอตเตอร์และบิตคอยกับมือใหม่ที่ยังแบบอยากจะลองเข้ามาเขียนโปรแกรมอยากจะพัฒนาโปรเจกต์อย่างกระจ่างลองเข้ามาอู้กันใน อันนี้มันก็ค่ะ ครับผม เข้าไปได้นะเจ้า นี่เหรอมีคนช่วยcontribute เยอะมากอาจารย์ตั้มจิมมี่หัน เดี๋ยวอย่าแปะ คุณทิพย์ ลิงก์ดิสคอร์ดไว้ตรงโพสต์ก็ได้ครับ เจ้าเดี๋ยวเขาเข้าไปช่วย Bitcoin Learning Center มีอยู่ครับ เจ้าอันนี้เนาะ ครับผม ก็ถ้าใครสนใจเนาะใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยสิ่งเหล่านี้ IT เทคโนโลยีต่างๆเขาก็ไปอัปเดตจากที่ฮันได้นะคะแล้วก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ใจจื่ออย่างก็ค่ะใน Noster ก็เป็น VAS กับ VAC VAC นะคะ VAS นะคะแล้วก็มีทางอื่นอีกไหมคะ Facebook เข้าก่อน บ่ค่อยก็ได้ครับ X ไปก่อนมาไป ไม่ครับ มีแค่นอตเตอร์ครับ เนี่ยนี่ก็เลยทำรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่แบบว่าน้องเปิ้ลอุตส่าห์มานั่งอู้กับเฮาเพราะว่าเปิ้ลก็เก็บตัวเนาะเปิ้ลก็อยู่ในเซฟโซนของเปิ้ลแล้วสุดท้ายเปิ้ลก็แบบมาหาเฮาเพราะว่าพี่มิกด้วยแหละที่มาหาเฮาเนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาช่วยแชร์วันนี้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นมุมมองหลายๆมุมมองแล้ววันนี้พี่ฝ้ายก็ได้มุมมองของคนที่ทำงานเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังของเว็บทั้งหลายของแอปพลิเคชันทั้งหลายนะคะแล้วพี่ฝ้ายรู้สึกว่าโอ้โหเก่งมากๆนะคะยินดีมากๆที่ได้คุยด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณเจ้า ครับขอบคุณครับ เจ้าเก่งมากๆเลยถ่ายรูปเร็ว